มนุษย์กับสงครามมันมีเส้นทางอื่นสำหรับพวกเราอยู่ในจักรวาลนี้บ้างไหมมันเขียนตั้งแต่วันที่เกิดจักรวาลแล้วว่าทุกๆอย่างจะต้องนำไปสู่ความไร้ระเบียบเราเลยจุดที่จะกลับไปแล้วสเกลของไม่ว่าจะเป็นทางด้านดีหรือทางด้านเลวเนี่ยเราไปได้สุดกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นเยอะมาก Water cannon, use the water cannon. We will not yield a single inch of our territory. It's just in the very nature of modern states that they don't want to share. We know that in our hearts that we have the right to claim this island, Lord. When you think about it, it's strange because for the most part it's just rocks